สวัสดีวันจันทร์นะครับวันจันทร์วันนี้เป็นวันแรงงานแห่งชาติของออสเตรเลียนะฮะวันนี้ก็เลยเป็นวันหยุดนะฮะผมกับเพื่อนเนี่ยจะเดินทางไปยังวิลเลียมส์ทาวน์นะครับเป็นเมืองตากอากาศนะฮะที่สวยงามมากแห่งหนึ่งของออสเตรเลียเลยอยู่ไม่ไกลจากเมลเบิร์นนะฮะตอนนี้เรากำลังรอเรือเฟอร์รี่อยู่ครับตอนนี้นะฮะเรือเฟอร์รี่ไปวิลเลียมส์ทาวน์ตรงนี้เรามากับน้องบูฮะเซฮายนะครับสวัสดีครับผมเป็นเมืองเก่าแก่คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาแข่งกันระหว่างเมลเบิร์นครับกับวิลเลียมส์ทาวน์ว่าใครจะได้ขึ้นเป็นแคปิตอลซิตี้หรือว่าเป็นเมืองหลวงของรัฐวิกตอเรียครับคราวนี้เนี่ยเมลเบิร์นชนะเมลเบิร์นเขาเลยจะดูเป็นเมืองที่โมเดิร์นหน่อยทันสมัยหน่อยส่วนวิลเลียมส์ทาวน์เนี่ยมันก็เลยคงความเก่าแก่แล้วก็เป็นย่านที่เรียกว่าย่านไฮโซที่สุดแถวนั้นนะครับเราก็จะไปดูเรือยอชต์ว้าวคือเราอยู่ตรงนี้นะครับเราก็จะล่องแม่น้ำยาลาริเวอร์ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปถึงตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่แม่น้ำยาลาริเวอร์เนี่ยไหลมาชนกับทะเลวิลเลียมส์ทาวน์ว้าวครับผมตรงนี้จะสวยมากเพราะว่าน้ำตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวส่วนน้ำทะเลตรงนี้มันจะเป็นสีฟ้ามันจะเป็นจุดที่ตัดกันพอดีเลยโอ้ยใส่ทิ้งเลยครับมาแล้วครับตอนนี้เรือวันเวย์18โอเคนะถูกถ้ารีเทิร์น25ก็ถูกนะ This one's 130. You want to go now? To write down the numbers because I haven't got it. Thank you. No worries. One way? Yeah. One way. Thanks, mate. Enjoy. Jump on board. Thanks. Well, you know, I love Melbourne for the weather. The fresh water makes the salt water on the ocean, mate. Right here. That one's a waterfall cascading down. A big circle here and it does right there.ลืมเอาแว่นกันแดดมาไม่ได้ทาครีมกันแดดมาด้วยนะฮะยีตามากเลยนั่งข้างในร้อนกลัวดำนี่คือกัปตันเรือชิลมากนั่นคือที่เติมน้ำมันนะฮะอากาศก็ร้อนๆแต่ว่าเย็นสบายดีนะฮะสวัสดีฮะตอนนี้เราอยู่ที่วิลเลียมส์ทาวน์นะฮะวันนี้เป็นวันหยุดแห่งชาติด้วยนะครับแล้วก็มีพวกครอบครัวมาปิกนิกกันที่นี่นะฮะมากมายเลยบรรยากาศดีมากนะฮะสนามหญ้าแล้วก็จะมีเรือย้อยมาจอด น
sir. That is it. Thank you. ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้านอาหารที่วิลเลียมส์ทาวน์นะครับเป็นเมืองของรัฐวิกตอเรียร้านอาหารตรงนี้เนี่ยในอดีตนะครับเคยเป็นธนาคารแห่งแรกของเมืองวิลเลียมส์ทาวน์แล้วคือตอนนี้เขาก็ปรับปรุงอินโนเวทนะครับให้กลายเป็นร้านอาหารแต่ว่าสภาพของสถาปัตยกรรมทุกอย่างเนี่ยยังคงเดิมหมดเลยไม่มีเปลี่ยนแปลงเพียงแต่ว่าทาสีใหม่เฉยๆนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าบรรยากาศดีมากนะอาหารก็ตอนนี้อาหารกำลังมาอยู่ในเมนูเนี่ยมันเขียนว่ากริลซาลามารีมันเป็นชื่อทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่าง อันนี้ดูเกือบน่ากินนะมันแอบซ่อนอยู่ข้างใน วันนี้อาหารมาแล้วนะฮะจานนี้เป็นซาลามารีกริลสลัดหรือว่าเป็นอารมณ์เหมือนปลาหมึกนะฮะเอาไปผัดนิดๆกริลในกระทะลองชิมให้ดูชาติโอเคเลยครับเนื้อมันนุ่มมากไม่เหนียวเหมือนปลาหมึกย่างปลาดาวแถวบ้านเรานะแนะนำปลาหมึกนุ่มมากคือให้ไวน์เนี่ยมันไปกลั้วรสชาติอาหารให้เข้ากันแล้วกลืนลงไปด้วยความหวานของปลาหมึกเนี่ยตบกับรสชาติที่จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงของไวน์ขาวนะลงเข้าไปในลำคอโอ้โหคุณครับผมอยากจะบอกว่ามันฟินมากYeah, the boys. Oh, bro, yeah, right here. Oh, spots to go. Boom.เรามาอยู่ที่วิลเลียมส์ทาวน์นะฮะเป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ใกล้เมลเบิร์นมากเลยก็จะมีบ้านพักตากอากาศเต็มไปหมดเลยผู้คนก็จะมีเรือยอชท์เรือใบส่วนตัวมาจอดเทียบท่าแถวนี้ตึกสูงๆก็คือเมลเบิร์น CBD ก็คือตัวซิตี้ก็คือเมืองเมลเบิร์นนะฮะท่านใดที่มาเมลเบิร์นนะครับอย่าลืมนะครับเราสามารถนั่งเรือเฟอร์รี่มาลงที่ตรงท่าเรือได้ หรือว่าจะมาโดยทางรถไฟได้นะครับถ้าเกิดเราจะนั่งเรือมานะฮะก็นั่งเรือแล่นจากเมลเบิร์นมาแล้วก็มาจอดตรงนั้นนะฮะซึ่งเป็นท่าเรือเฟอร์รี่ที่เรามาเมื่อกี้นะฮะบรรยากาศดีมากนะฮะThank you. Thank you. บูครับ ช็อกโกแลตครับผม มันคือรสด่างผึ้งหรือว่าเป็นน้ำผึ้งฮะรสชาติอร่อยมากๆกัดร้อนมากฮะแล้วก็
กินอันนี้ไปสักอันหนึ่งเป็นเหมือน สำนักพิมพ์ของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นที่สร้างมาตั้งแต่ปี 1800 100 กว่าปีมาแล้วนะ นี่ฮะโรงพิมพ์นะแล้วบ้านคนก็สวยมากนะฮะที่เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งของวิลเลียมสทาวน์ใช่ไหมครับเป็นท่าเรือน้ำลึกนะฮะไว้จอดเรือยอชต์นะแต่ว่าตอนนี้เรามาเดินมาอีกฝั่งหนึ่งของวิลเลียมสทาวน์ซึ่งเป็นทะเลชายหาดนะฮะซึ่งที่นี่ดีมากเลยมีทะเลขนาดสองข้างเลยนะฮะตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านฮะเราก็ไปเที่ยวหลายที่ไปแล้วในวิลเลียมสทาวน์นะฮะจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับนี่นะฮะข้างในฮะก็จะเป็นสถานีรถไฟนะฮะเราจะไปที่นั่นด้วยกันนะครับ